สวัสดีครับวันนี้พบกับน้าใน Food Travel พารวยนะครับทำง่ายขายดีไม่มีเอานะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นไข่นกกระทานะครับที่อยู่ในขนมครกนะครับถาดขนมครกนะครับวันนี้น้ามาทำใหม่นะครับนั่นก็คือเมนูไข่นกกระทาทรงเครื่องนะครับเพิ่มเครื่องเข้าไปให้มันดูพิเศษนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับส่วนผสมของเมนูไข่นกกระทาทรงเครื่องนะครับนี่เลยไข่นกกระทาครับปูอัดนะครับไส้กรอกอันนี้น้าซอยเป็นอันเล็กๆนะครับอันนี้เป็นแครอทต้มนะครับนี่นะหั่นเต๋าแบบอันเล็กๆเลยนี่ก็เป็นพริกไทยครับต้นหอมนี่เป็นซอสปรุงรสครับนี่เป็นน้ำมันส่วนใครอยากได้อย่างอื่นใส่นะครับเราก็เลือกตามที่เราชอบได้นะครับส่วนผสมก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมนูไข่นกกระทาทรงเครื่องกันเลยนะครับเราก็ใช้เตานะครับทาโกยากิหรือว่าจะใช้เป็นเตาขนมครกปกตินะครับนี้เราก็จะทาน้ำมันก่อนนะครับนะใช้ทิชชู่อย่างดีนะครับที่เอาไว้ทำอาหารนะครับน้ำมันอาหารแล้วก็ชุบน้ำมันแล้วก็ทานะครับทาให้ทั่วเลยนะครับเวลาใส่ไข่ไปจะได้ไม่ติดแล้วก็จะได้แคะออกมาง่ายๆเตาเราก็ร้อนได้ที่นั่นครับเดี๋ยวเราตอกไข่ลงไปเลยนี่ต้องค่อยๆนะครับระวังไข่มันแตกเนาะตอกใส่ให้เต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ไข่มันสุกนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าครับไข่เราก็เริ่มสุกนะครับเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าครับนี่เราก็ใส่ปูอัดนะครับลงไปเลยนี่นะก็จะใส่ไส้กรอกด้วยนะครับอันนี้หน้าแล้วแต่ใครจะชอบเลยนะครับยังไงเลยก็ได้จะใส่ปลาหมึกหรืออะไรก็ได้ครับอันนี้น้าใส่แครอทครับอันนี้น้าต้มแล้วนะครับเดี๋ยวรอไข่สุกครับไข่แล้วก็สุกได้ที่นะครับตามที่น้าต้องการนะครับน้าต้องการขอบไข่ขาวเนี่ยครับสุกครับและไข่แดงยังไม่ค่อยสุกมากนะครับอันนี้เราก็ใส่ต้นหอมนะครับจากนั้นเราแคะเลยครับก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ
ครับก็เสร็จแล้วนะครับไข่นกกระทาทรงเครื่องนะครับเซตนี้ก็จะประมาณ30 บาทนะครับมี6ลูกครับเนื่องจากเราใส่เครื่องไส้กรอกปูอัดนะครับแครอทหรือใครอยากจะเปลี่ยนเป็นเครื่องอื่นๆก็ได้นะครับเช่นหมูสับชีสไส้กรอกชีสอะไรก็แล้วแต่นะครับลองไปทำขายกันดูได้นะครับกำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับก็เดี๋ยวกลับมาเจอกับน้าได้ในฟู้ดทราเวลพารวยนะครับสำหรับวันนี้น้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ